ครับชิมหน่อยลูกค้าชิมหน่อยชิมหน่อยลูกค้าตัวอะไรครับมาเลยนะครับกัดตลาดนัดเรือบินร้านเจ๊อ้อมนะครับผมมีทุเรียนหมอนทองขายตลอดปีเลยนะครับมันจะแข็งๆมันดีแต่ข้างในมันนุ่มนะจะผ่าใช่ครับเดี๋ยวคนมาบัง ลูกค้ามาถึงก็หยิบได้เลยครับผมแพ็คเล็กๆสำหรับใครที่กินไม่หมดเป็นลูกอะนุ่มในแล้วน่ะลูกค้าบอกแข็งอ่ะอู้นู่นน่ะชิมหน่อยลูกค้าชิมหน่อยเร็วชิมหน่อยลูกค้ายั่วเลยครับยั่วทะลุกล้องครับมาเลยนะครับพิกัดตลาดนัดเรือบินร้านเจ๊อ้อมนะครับผมมีทุเรียนหมอนทองขายตลอดปีเลยนะครับเนี่ยข้างนอกเหมือนมันจะแข็งๆนะพี่แต่ข้างในมันนุ่มแล้วนะเดี๋ยวผ่าข้างในให้ดูเจ๊อ้อมจะฉีดให้ดูนะครับนุ่มแล้วนะครับนี่นุ่มในแล้วครับขอบนอกนุ่มในแล้วแต่กดนิ่มมากเดี๋ยวเกี่ยวมามันเละเดี๋ยวข้างในมันเละอ๋อครับพอดีน่ะเจ็บเนื้อแล้วก็อยากปอกว่าพี่ครับปอกโชว์หน้าร้านไปเลยปอกแพ็คไปเลยครับปอกยั่วขายหน้าร้านเป็นแพ็คนะครับมาถึงก็หยิบไปเลยคัดแต่ปูใหญ่ๆไปเลยเอาให้พี่ชิมหน่อยด้วยพี่อะไรนะพี่บาทชิมครับพี่บาทชิมครับจะได้คุยกับลูกค้ารู้เรื่องจะได้แนะนำให้ลูกค้าชิมไหลกับบิ้นน้องเมาครับแบบเนื้อล้วนก็มีหรือว่าจะเป็นลูกก็มีนี่ไปเลยเป็นม้วนเหล็กอยู่ฝั่งนู้นนะครับทุกที่ก็พันอีกทั้งสองเต็มแล้วโอ้อันนี้สวยมากเลยต้องลบทิมเรื่อยครับอะไรนะลงทิมแล้วก็ลบทิมแจ็ค ของบ่าวนิพนธ์ก็ถ่ายเสร็จลงเสร็จก็เพลงเขานะลิขสิทธิ์นะเขาบล็อกนะเล่นอย่าให้ติดเพลงเขานะเดี๋ยวเขาบล็อกเพจลิขสิทธิ์
นี่จะลูกใหญ่ ทุเรียนนะอ๋อ ๆจ้าอันนี้แพ็คแม่ครูเดียวพอ แพ็ค ใหญ่ คูใหญ่ๆ ขอบคุณลูกค้าครับ มาแล้ว เขาจะส่งทุเรียนนี่รับดิฮัลโหลนะจ้าแล้วนี่ของอยู่ที่ไหนไม่รู้สิ ตอนนี้ ยัง ของ ยังไม่ได้เอาเนี่ยเรายังขายไม่หมด ยังขายไม่หมดอะค่ะพอดีแอดมินรับโทรศัพท์ที่ว่าเขาปอกทุเรียนอยู่ค่ะ ส่งรูปมาทางให้เลย ส่งรูปมาทางไลน์ให้พี่อ้อมด้วยค่ะ ทันไหมพี่ก็วางก่อน ดูสายเข้าเหมือนกันเลย ครับกล้วยขายดีจังนะ เขาจะมาส่งทุเรียนอีกแล้วใช่ไหมครับ เขาโทรมาถามเขาจะลงราคาให้ อ๋อ จะลดราคาให้ขายยังไม่หมดยังไม่เอาหรอกมันวันธรรมดาด้วยเนาะจะติดอะไรนะจันทร์อังคารมันติดวันธรรมดาที่บ้านมันมีอยู่อีก4-5 อ๋อครับที่บ้านยังเยอะทุเรียนไหมครับ สวยๆเลย หนักเลยดีนะอะไรนะ เอามาดูลูกค้าเลยนะ ขอลูกไหนอีก ขอบ ไปซื้อเลยไปตั้งกันนะ เจ๊ลูกค้ามาอีกแล้ว สวัสดีค่ะ ทุเรียนจ้า เอาแบบไหนครับ ทุเรียนนอกฤดูที่จะแบบเป็นแพ็คอะค่ะ มีแต่ลูกใหญ่ๆเลยวันนี้ครับ ลูกค้า นี่ครับ สายเป็นแพ็คนะก็มีนะครับหามนะครับผมกรอบนอกนุ่มในก็มีนะ เป็นแพ็คเล็ก แพ็คใหญ่ราคานี่ก็จะประมาณนี้นะผมราคาขีดละ80 บาทนะครับเอสดีเรียนสวยๆเลยนะ เหลือแค่นี้แล้วนะครับ ลูกค้านม มือ โอ้ยอย่าไปใกล้ไฟ แยกไปเลยไหมคะจ้าเลือกเลยลงมาลูกไม่หวานอร่อยหวานค่ะแยกไปเลยไหมคะ แกะเลยครับ เบอร์สองชิวๆสองปูน้อยแบบนี้ค่ะแยกไปเลยไหมได้ไหนงงเนี่ยได้ไหนหรอไหนมาที่ไหน150 บาท150 บาทอ่ะแยกกับพยู เขาแก้ว แบ่งกันใส่ด้วยนอกกัน แบงค์ คนหักกระเมา เอากันตั้งบ่อยเลย นี่ก็ไม่ลดแล้วไม่ลดก็ที่ ครับ ก่อนก็ได้เป็นมาหัก ฮักนี่ครับนมโอนได้ครับพ่อค้านมรูปหล่อครับบ่าว101ครับผมบ่าวเมืองเกิน100ใช่ไหมบ่าวเมืองเกิน100นะครับผมหลานเจ๊อ้อมนะครับผู้ช่วย
เห็นงามๆเด้อผู้สาวสิเบิ่งอยู่ไหนนี่อยู่ แวะมาอุดหนุนนะครับนี่ผู้บ่าวรูปหล่อเลยพ่อค้านี่สวยๆอ่าเรียนมาจากกรุงโก้นทำสีจ้าไม่แล้วทำไมไม่รู้จักเวลาเลยคะแป๊บเดียวไม่นั่งปั่นแป๊บเดียวค่ะนานมากเลยนานมากเลยนี่ มือหนึ่งมาแล้ว ใครมาด้วยกันเหรอหรือว่ายังไง ใช่มาด้วยกันครับ คนลูกค้า พอกันเมื่อกี้ลูกค้าก็มาเอาแพ็คไปอีกแล้วก็มาเอาก็เห็นอยู่กับพี่บ่าวทุกคนเนาะ พี่บ่าวก็จะอะไรลายพี่บ่าวก็ไปดูตับมือแล้วพี่บ่าวก็ช่วยอะไร กระดาษห่อแล้วไหมให้กระดาษห่อกระดาษห่อ ร้านน้ำไปไหนน่าจะโดนฝนหรือเปล่า โดนกำลัง มาบางบ่อเที่ยวบางที หากินของแพงกินแล้วก็ไปเบิ่งหมอลำต่อครับมาเนี่ยวัดนี่เลยครับ วัดบางที่หนู แม่นครับ โอ้ยที่จะเข้าไปว่าแดงก็หลาย FC มาจากบางบ่อนะครับ นี่เรียบร้อยไปเลยครับ หมดแล้ว หมดแล้วถ้าเจ๊ไม่แถม เรียบร้อยขอบคุณด้วยนะครับ คนอะไรที่จะ นี่ลูกค้าก็กำลังเลือกเนื้ออยู่นะครับผมลูก6 โล 6 กิโล 6 ขีด สั่งได้เลยนะครับกรอบนอกนุ่มในหรือจะเอากินเนื้อแบบไหนนะครับ ลูกค้าจัดไปเลยนะ วันนี้มาก่อนเลือกก่อนเลยนะครับผมกรอบนอกนุ่มในสุกกำลังกินมีหมดเลยนะครับ ตอนนี้ลูกค้าก็คัดเนื้ออยู่นะ ว่าจะเอาเนื้อแบบไหนเอาถูกใจลูกค้าครับผมเอาตามใจปากตัวเองกินนะครับ FG ดูเนื้อก่อนได้ครับผมใส่ถุงดูเนื้อก่อนนะครับ แข็งเลยค่ะแข็งไหม แข็ง แข็งปวดแต่ก็ไม่ต้องเอา แข็งเอานิ่ม ลูกมันสวยอยู่ ลูก แล้วจะไปบอกอีกว่ามันไม่ได้สุกอีกอ่ะมันต้องสุกอีกทีป่ะ ปกติก็ถูกเรื่อยๆจ้ะถูกเรื่อยๆจ้ะ เรื่อยๆนะอันนี้มันปีเท่าไหร่6 เท่าไหร่แม่เท่าไหร่แล้วคะถ้าสมมติว่าปิดไปอ่ะมันเกิดบอก ขีดตรงข้างๆมันก็จะเป็นรอยดำๆนะขีดวันหลังมาข้างๆเราที่มันที่ดำ มันจะร้อยสิ จ้ะ 1,188 บาทนะมันดีเลยบอก นี่จ่ายได้หมดเลย เรื่องก็ไม่ก็ได้ครับ สุกกำลังกิน ให้แม่
ค้าเลือกให้ลูกสวยๆเลยครับ ลูกสวยๆไปเลย ได้บ่แม่บ้านแทนแต่แทนอ้าวเหรอทำแล้ว ปุ๊บ ป้าเซลจะไปปรุงเอาถึงขึ้นตกเสียง ลูกนีนภูมันงามครับ นี่บ่อันนี้ แมนครับ ไปปรุงเอา ได้ไปพวกเราเอาไม่ ตัว เสีย นั้นตัวนั้นกับตัวนี้ไอ้นักประกันบ้านนี่ก็สิเยี่ยจังเลย จ้ะนิดหน่อยก็ จะรู้อยู่นี่กับงานเอาตัวนี้ดีกว่าไหมคะ ได้ค่ะ มันแต่ว่ามันไอ้ซุปเป็นหนาจ้าก็อ่อนเนาะ จ้ะ พอเขาบอกให้เราไปตั้งไว้ นี่ลูกค้าก็สั่งกลับบ้าน เวลามันถ้าขีดมันก็จะเป็นร้อยดำๆ ร้อยด บอกแล้วเหรอลูกค้าจะเป็นร้อยดำๆถ้าขีดมันจะเป็นร้อยดำ แต่ลูกค้าแล้วก็ ๆเขายันเขาบ่บัดขีด พูดถึงลูกค้าเอาไปขีดเลยมันก็ไม่ขีดยากเนี่ยมันเป็นร่องของมันอยู่เนี่ยเนาะเนี่ยเนาะ ขีดก็ได้แต่ว่าถ้าขี เดี๋ย ด วมันจะเป็นร่ แล้ อ ว ง ถ้าไปขีดดีกันขีดเองรถได้บ๊อบ บาทเนี่ย เมื่อกี้1,188 บาท 1,100 ก็ได้เพื่อนบ๊อบ 1,100ได้อยู่รถ88เนาะ จ้ะจ้ะ 1,100ลดราคาให้ครับ นี่ลูกค้าก็ครับสแกนจ่ายได้เลยนะครับ ลูกค้าสั่งกลับบ้านนะครับผมภูมันสวยนะครับ FC เอาครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่าวนิพนธ์ก็ขอบคุณ FC ที่ติดตามรับชมบ่าวนิพนธ์ช่องบ่าวนิพนธ์มากินมาเที่ยวแล้วก็ในแฟนเพจ Facebook บ่าวนิพนธ์มากินมาเที่ยวแล้วก็ในแฟนเพจร้านเจ๊อ้อมตลาดนัดเรียบดินนะครับผมลูกนี้ลูกค้าเห็นบอกว่าปูสวยๆนะครับผมลูกค้าก็ทยอยมาเรื่อยๆอยู่นะลูกนี้ก็ 1,100 นะครับผมจัดไปขอบคุณ FC ทุกๆท่านนะครับผมที่ติดตามรับชมครับผมเจอกันใหม่ครับขอบคุณครับสวัสดีครับน้ำปลาร้าแซ่บนัวตาบ่าวนิพนธ์ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายเค็มครับ